รักอยู่แล้วครับเดี๋ยวดูแลให้ครับรักแพลวนะครับจุ๊บๆเอามารักแพลวแบบมีลูกคอหน่อยค่ะรักแพลวนะแพลวสวยทุกนาทีที่เคยสัมผัสรักเสมอลงจากไปถึงในโลกแล้วแหละใครแหละเป็นคนที่คนเดียวเราจะใช้ชีวิตเป็นคู่กันนะแพลวนะWe'll be right back.
แต่งงานของเพื่อนสนิทนะคะก็ขอให้แพลวกับพี่โจ้เป็นคู่ที่น่ารักกันอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็ให้รักกันนานๆนะคะก็จิ๊บก็ขอให้แพลวกับพี่โจ้นะคะมีความสุขมากๆแล้วก็มีตัวเล็กๆให้เราได้อุ้มเล่นกันไวๆนะคะขอให้พี่โจ้มีความสุขมากๆนะครับสุขสำราญเดินทางในประเทศไทยมีเจ้าสาวแล้วก็หยุดเจ้าชู้ได้แล้วน่าจะหยุดได้แล้วแหละนะก่อนหยุดเจ้าชู้ก็หยุดเที่ยวก่อนก็ยินดีกับสองคนด้วยนะครับยินดีกับพี่โจ้ด้วยนะครับขอให้ลูกกินเหล้าเก่งเหมือนพ่อนะครับก็เราสองคนเนาะเพื่อนที่ทำงานนะคะก็ขอให้โจ้มีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้แพลวดูแลโจ้ดีๆเพราะว่าเพื่อนคนนี้ของเราต้องการอาการน่าเป็นห่วงครับอาการน่าเป็นห่วงจริงๆพี่โจ้ครับยิ่งเป็นบิ๊กบอยใช่เป็นบิ๊กบอยแต่แบบเซนซิทีฟมากที่รู้จักกันมายังไงก็ฝากแพลวดูแลเพื่อนเราด้วยละกันนะคะให้ขอมีความสุขค่ะก็ขอให้แพลวแล้วก็พี่โจมีความสุขมากๆนะคะมีลูกไวๆอะค่ะก็มีความสุขค่ะอะไรนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขมากๆนะคะถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะมีหวานมีหลานไวๆนะจ๊ะก็ขอให้รักกันนานๆนะครับมีลูกมีหลานถ้าตัวอย่างเพื่อนมาเป็นอะไรนะมาเป็นหลานให้เพื่อนก็เคล็ดลับของการของคู่ง่ายๆก็ทำตัวเหมือนเฮียนะฮะครับผมเอาว่าเฮียครับเฮียคือตัวอย่างของคำว่ารักแท้นะฮะรักแท้ครับรักครับรักลูกสองเมียสามครับก็คือรักครอบครัวครับผมมีกี่ครอบครัวรักเท่ากันทุกครอบครัวใช่ครับนั่นแหละครับคือเคล็ดลับก็ยินดีกับโจด้วยนะครับน้องหยกมีอะไรมาพูดไหมครับผมโสดครับก็มีความยินดีกับน้องโจกับเจ้าสาวในวันนี้นะครับก็ขอให้คู่บ่าวสาวมันมีความสุขนะฮะคิดสิ่งใดสมประสงค์แล้วก็ฝากคติพจน์ไว้อันเดียวก็คือให้ดูแลซึ่งกันและกันไม่ใช่เฉพาะเจ้าสาวหรือเจ้าคู่สมรสเท่านั้นยังต้องดูแลถึงพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่เป็นสังคมของคู่สมรสแต่ท่านแต่ละคนให้อยู่ด้วยกันก็ยังมีความสุขขอบคุณครับขอให้มีความสุขมากๆนะคะรักกันนานๆไม่มีสคริปต์เลยครับปกติจะมีสคริปต์ให้อุ้มไหวๆกับคนเดียวกันเนาะโอเคนะครับผมครับก็มีความสุขมากๆใช่มีลูกไหวๆไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีวันนี้แต่ก็ยินดีด้วยจริงโอเคมีความสุขมากลูกไหวๆมีลูกไหวๆมีลูกไหวๆ